สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง ชิงรักหักสวาทลูกสาวตระกูลดังกำลังเข้มข้น มาต่อจาก EP ที่แล้วกันเลย แต่ก่อนรับชมรับฟังรบกวนช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไป เอาละเมื่อพร้อมกันแล้วมารับชมรับฟังกันได้เลย ความเติมจาก EP ที่แล้ว บุษบาบุตรสาวที่แท้จริงของตระกูลเศรษฐีซึ่งถูกสลับตัวไปอยู่ในสลัมและต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานนานหลายปีเมื่อเธอกลับเข้าสู่ครอบครัวเดิมเธอกลับถูกทอดทิ้งและก็ถูกคุณทิพย์ลูกสาวตัวปลอมกลั่นแกล้งสารพัดเพื่อลองใจมานพผู้เป็นคู่หมันหนุ่มจนกระทั่งในวันแต่งงานที่คุณทิพย์หนีไปต่างประเทศเพื่อหวังจะพิสูจน์รักแท้อีกครั้งมานพจึงตัดสินใจเลือกบุษบาขึ้นมาเป็นเจ้าสาวตัวแทนเพื่อรักษาหน้าตาของตระกูลจุดเปลี่ยนนี้จะเดินต่อในทิศทางไหนกันนะนึกย้อนไปถึงวันแรกที่ฉันมาถึงบ้านหลังนี้พ่อกับแม่นั่งอยู่บนโซฟามองสำรวจฉันด้วยสายตาที่เหมือนกำลังจับผิดเธอคือบุษบาหน้าตาก็ดูมีส่วนคล้ายๆกับฉันตอนสมัยยังสาวๆคุณพ่อไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่พยักหน้าเล็กน้อยส่งสัญญาณให้พ่อบ้านนำรายงานผลการตรวจ DNA มาให้ฉันดูตัวอักษรสีดำบนกระดาษขาวความน่าจะเป็นของความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกคือ100และฉันคือลูกสาวแท้ๆของพวกเขาในขณะที่คุณทิพย์ไม่ใช่ตามหลักแล้วหลังจากที่ทราบข่าวนี้พวกเขาควรจะดีใจจนเนื้อเต้นถึงจะถูกเพราะในที่สุดก็ได้ลูกสาวในไส้กลับคืนมาเลือดเนื้อเชื้อไขที่พลัดพรากไปหลายปีได้กลับมาพร้อมหน้าแต่สีหน้าของพวกเขากลับเรียบเฉยแฝงไปด้วยความรู้สึกไม่ยินดีอยู่ลึกๆด้วยซ้ำเป็นเพราะคุณทิพย์คนที่พวกเขาเลี้ยงดูมาตลอดหลายปีพวกเขาได้มองเธอเป็นลูกสาวแท้ๆไปนานแล้วเธอทั้งอ่อนหวานน่ารักรู้ความและเชื่อฟังตั้งแต่เล็กจนโตเธอคือแก้วตาดวงใจที่แสนดีของพวกเขามาโดยตลอดแล้วฉันล่ะฉันเป็นเพียงคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าที่เติบโตมาในสลัมที่แสนซอมโซ่ไม่เคยพบเจอโลกกว้างไม่รู้จักกาลเทศะระหว่างฉันกับพวกเขาไม่มีความผูกพันที่สะสมมาตลอด3ปีมีเพียงผลตรวจ DNA ที่เย็นชาแผ่นเดียวเท่านั้นรายงานฉบับนั้นบอกพวกเขาว่าฉันคือลูกสาวแท้ๆแต่หัวใจของพวกเขากลับยกให้คุณทิพย์ไปนานแล้วคุณแม่เอ่ยปากให้ฉันพักอยู่ที่บ้านไปก่อนส่วนคุณทิพย์นั้นเธอเติบโตมาข้างกายพวกเขาตั้งแต่เด็กพวกเขาจึงทำใจไล่เธอไปไม่ลงและบอกให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างปรองดองในวันข้างหน้าท่านยังกำชับอีกว่านี่บุษบาคนภายนอกยังไม่รู้เรื่องนี้ลูกอย่าเพิ่งบอกใครรอให้พ่อกับแม่คิดทบทวนให้ดีก่อนว่าจะประกาศออกไปอย่างไรแล้วค่อยว่ากันอีกทีด้วยเหตุนี้ฉันจึงถูกจัดแจงให้เข้ามาอยู่ในห้องรับรองแขกล่างของคฤหาสน์ตระกูลห้องนั้นอยู่สุดทางเดินแสงสว่างส่องไม่ถึงเฟอร์นิเจอร์ก็เก่าคร่ำครื้อสภาพไม่ได้ดีไปกว่าห้องเช่าในสลัมที่ฉันเคยอยู่สักเท่าไหร่แต่คุณทิพย์ได้อยู่ห้องนอนใหญ่ที่กว้างที่สุดบนชั้นบนฉันอาศัยอยู่ในห้องรับรองนั้นเป็นเวลาหลายเดือนไม่มีใครมาเยี่ยมฉันเลยไม่มีใครเคยใส่ใจว่าฉันจะปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นี่ได้หรือไม่แม้แต่สายตาของผู้คนรับใช้ที่มองมาก็แฝงด้วยความดูถูกหยิดหยามพวกเขารู้ดีว่าฉันมาจากแหล่งเสื่อมโทรมรู้ว่าฉันในบ้านหลังนี้ไม่มีฐานะอะไรไม่มีสิทธิ์มีเสียงใดท่าทีที่พวกเขาปฏิบัติต่อฉันยังเทียบไม่ได้เลยกับสุนัขตัวโปรดของคุณทิพย์สิ่งเดียวที่ฉันได้รับในหลายเดือนนั้นคือการเรียนรู้ที่จะอดทนอดกลั้นฉันรู้ว่าในบ้านหลังนี้ฉันคือส่วนเกินพวกเขาไม่ชอบฉันแต่พวกเขาก็ทิ้งฉันไปไม่ได้เพราะถึงอย่างไรฉันก็เป็นลูกในไส้ของพวกเขานี่เองนี่คือความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้พวกเขาจึงทำได้แค่เก็บฉันไว้แต่ไม่ได้รักให้ข้าวฉันแต่ไม่เคยให้ไออุ่นหรืออ้อมกอดฉันนึกถึงครั้งแรกที่ได้เผชิญหน้ากับคุณทิพย์นั่นคือเหตุการณ์หลังจากที่ฉันถูกรับกลับมาที่ตระกูลได้1 สัปดาห์เธอกลับมาจากการไปพักผ่อนต่างประเทศสวมชุดสั่งตัดพิเศษมูลค่าหลายล้านที่คอสวมสร้อยคอเพชรระยิบระยับดูสง่างามราวกับผู้หญิงที่เดินออกมาจากภาพตัดมาที่ฉัน
สวมชุดกระโปรงลายดอกที่ซื้อมาจากแผงลอยริมทางผมเผ้ายุ่งเหยิงบนใบหน้ายังมีรอยฟกช้ำจากการถูกพ่อบุญธรรมทุบตีพวกเรายืนประจันหน้ากันในห้องโถงกลายเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดคนหนึ่งคือคุณหนูผู้สูงศักดิ์ที่ได้รับการฟูมฟักมาอย่างดีอีกคนคือซินเดอเรลล่าที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากปลักโคลนคุณทิพย์จ้องมองฉันจู่ๆขอบตาของเธอก็แรงระเรื่อเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นบอกว่าขอโทษเป็นเพราะเธอแท้ๆที่ทำให้ฉันต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีขนาดนี้ถ้าตอนนั้นไม่ถูกสลับตัวกันฉันก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้เธอร้องไห้จนดูน่าสงสารจับใจทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกสงสารเธออย่างสุดซึ้งคุณแม่กอดปลอบโยนเธอบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดของเธอเธอก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันอย่าได้โทษตัวเองเลยคุณพ่อเองก็รีบสนับสนุนอยู่ข้างๆพวกเขาบอกว่านี่คือความชั่วร้ายที่เกิดจากไอ้สารเลวคู่นั้นไม่เกี่ยวกับเธอเลยสักนิดแล้วถามฉันว่าจะโกรธพี่สาวไหมฉันได้แต่ยืนอยู่ข้างๆมองดูภาพเหตุการณ์นี้ในใจมันรู้สึกจุกจนบอกไม่ถูกฉันตอบไปว่าไม่ค่ะหนูไม่โกรธพี่เขาหรอกพอคุณทิพย์ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งร้องไห้หนักเข้าไปใหญ่เธอบอกว่าฉันดีกับเธอเหลือเกินเธอยินดีจะยอมคืนทุกอย่างให้ฉันทุกอย่างที่เป็นของเธอก็คือของฉันเธอพูดไปสะอึกสะอื้นไปราวกับว่าเธอเป็นฝ่ายที่ถูกรังแกอย่างแสนสาหัสส่วนคุณพ่อคุณแม่พอมองเห็นเธอในสภาพนี้ก็ยิ่งรู้สึกสงสารจับใจพวกท่านบอกว่าเธอจะเป็นลูกสาวของพวกท่านตลอดไปไม่มีใครสามารถมาแทนที่เธอได้เลยถึงฉันจะเป็นลูกในไส้จริงๆก็เถอะแต่ตำแหน่งของเธอในใจพวกท่านมันมั่นคงจนไม่มีใครสั่นคลอนได้เลยคุณแม่หันมาหาฉันด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยคำเตือนบอกว่าพี่สาวเขารู้ความขนาดนี้แล้วทำไมฉันยังต้องคอยหาเรื่องเธออยู่ไม่หยุดฉันกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะกลายเป็นนางตัวร้ายที่ทำให้คุณทิพย์ต้องเสียใจจนน้ำตาตกคุณทิพย์ยังคงเป็นพี่สาวที่แสนดีผู้อ่อนโยนและมีเมตตาเสมอทุกครั้งหลังจากที่เธอแสดงละครต่อหน้าฉันเสร็จเธอมักจะใช้สายตาที่ดูถูกหยิดหยามมองมาที่ฉันมุมปากของเธอจะประดับด้วยรอยยิ้มที่ผู้ชนะเธอบอกว่าไม่ว่าฉันจะเป็นลูกแท้หรือไม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะรักแท้เธอคนเดียวตลอดไปเธอบอกว่าฉันไม่มีวันแย่งอะไรไปจากเธอได้หรอกตอนที่เธอพูดคำพวกนี้ออกมาน้ำเสียงของเธอช่างราบเรียบเหมือนกำลังบอกเล่าความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ฉันทำได้แค่อดทนและรอคอยสะสมกำลังอยู่ในความมืดเพื่อรอโอกาสที่จะพลิกเกมกลับมาเป็นผู้ชนะครั้งแรกที่ฉันได้พบกับคุณมานพคือ3 เดือนหลังจากที่ถูกรับตัวกลับมาที่ตระกูลคุณทิพย์บอกว่าจะพาฉันไปร่วมงานเลี้ยงงานหนึ่งเพื่อแนะนำเพื่อนๆให้ฉันรู้จักตอนนั้นฉันยังไร้เดียงสานักคิดว่าเธออยากจะช่วยฉันให้เข้ากับสังคมวงในนี้ได้จริงจนกระทั่งไปถึงที่งานฉันถึงได้รู้ว่านี่มันคืองานเลี้ยงลวงสังหารชัดๆคุณทิพย์ตั้งใจให้ฉันสวมชุดกระโปรงที่ตกรุ่นไปแล้วแถมผมเผ้าก็ไม่ได้จัดทรงให้ดีทำให้สภาพของฉันดูซอมโซ่สิ้นดีเมื่อเทียบกับคนรอบข้างที่แต่งตัวจัดเต็มเหล่าเซเลบริตี้พวกนั้นฉันดูแปลกแยกอย่างเห็นได้ชัดส่วนเธอสวมชุดสั่งตัดพิเศษคอลเลกชันล่าสุดแต่งหน้าประณีตสวยสง่าระยิบระยับด้วยเครื่องเพชรเธอดูโดดเด่นเป็นจุดสนใจของงานเลี้ยงเธอจูงมือฉันแล้วแนะนำด้วยรอยยิ้มที่แสนหวานบอกว่านี่คือบุษบาน้องสาวของเธอเพิ่งรับตัวกลับมาบ้านได้ไม่นานยังปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นี่ไม่ค่อยได้ขอให้ทุกคนช่วยเอ็นดูและชี้แนะด้วยสายตาของคนรอบข้างที่มองมาที่ฉันเต็มไปด้วยความสอดรู้สอดเห็นและดูถูกหยิบหยามพวกเขามองฉันตั้งแต่หัวจดเท้าพลางซุบซิบแสดงสีหน้าหยิบหยามออกมาอย่างไม่ปิดบังลูกสาวแท้ที่ตระกูลตามหาจนเจอได้ยินว่ามาจากสลัมยากจนมิน่าล่ะถึงได้ดูบ้านนอกขนาดนี้พอยืนคู่กับคุณทิพย์แล้วช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวฉันยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกอึดอัดเหมือนถูกเข็มทิ่มแทงอยากจะแทรกแผ่นดินหนีไปให้พ้นและในตอนนั้นเองมานพก็ปรากฏขึ้นเขาคือคู่หมันของคุณทิพย์หลานชายคนโตของตระกูลและเป็นหนุ่มโสดเนื้อหอมที่สุดในเมืองที่ใครๆก็หมายปองในคืนนั้นเขาสวมชุดสูทสีดำสนิทรูปร่างสูงโปร่งสง่างามและมีออร่าโดดเด่นเขาดูเหมือนกับพระเอกที่เดินออกมาจากซีรีส์รักโรแมนติก
เขาเดินไปข้างกายของคุณทิพย์โอบเอวเธอไว้อย่างใกล้ชิดก้มลงกระซิบข้างหูเธอไม่กี่ประโยคทำให้เธอหัวเราะคิกคักออกมาคุณทิพย์แนะนำฉันให้เขารู้จักคุณมานพหันมามองทางฉันนั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้สบตากับเขาสายตาของเขาเรียบเฉยมากอ้าวกำลังสนุกเลยเวลาหมดซะแล้วไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ